ก้มหัวด้วยครับก้มหัวด้วยลูกก้มหัว เฮ้ยนี่คนนี้นี่คนนี้มือชิดเลยมือชิดเลยมือชิดอุ้ยเอาไปซื้ออะไรอะมีตังค์แล้วอะมีตังค์แล้วเหรอมีตังค์แล้ว ไปกลับบ้านได้แล้วลูก มีตังค์แล้วดมหน้า จูเลือกไม่ได้เอาทั้งหมดเลยลูก ไม่เอาหรอ เอาเถอะลูก อ่ะพี่ แล้วพอแล้ว เดี๋ยวอันไหนนะ พอเพียงพอ ชี้ เพียง สิ นะ